บ้านเรือนที่อยู่ด้านข้างนะครับโชคดีนะครับด้านขวามือก็เป็นบ้านเรือนที่อยู่ติดกันนะครับแต่ว่ามีระยะห่างประมาณสัก40-50 เมตรก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะลุกลามไปถึงได้นะครับก็ฝากเตือนนะครับฝากเตือนขณะนี้อากาศร้อนนะครับอากาศร้อนมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะสูงในทุกๆวันนะครับก็ขอให้ช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับบ้านเรือนนะครับโดยเฉพาะสายไฟฟ้านะครับที่ใช้งานมาผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนื่องจากว่าไม่มีใครอาศัยอยู่ในบ้านในขณะที่เกิดเหตุนะครับ